เทคโนโลยีล่าสุดที่ TRSC เอาเข้ามาใช้นะครับชื่อว่า Super Relax ก็คือการที่เราใช้เครื่องเลเซอร์เข้าไปแยกชั้นกระจกตาเป็น lenticle แผลเล็กๆยาวประมาณสัก 2-3 มิลเท่านั้นเองเข้าไปเอาส่วนเกินนั้นออกมากระจกตาก็จะเปลี่ยนรูปแล้วก็ทำให้สายตาของคนไข้เปลี่ยนก็คือใช้ในการรักษาสายตาสั้นสายตาเอียงจุดเด่นของ Super Relax ที่มีเหนือ Relax ก็คือเรื่องความเร็วซึ่งของเดิมก็ไม่ได้ช้าอยู่แล้วนะครับของเดิมนี่ก็ใช้เวลาประมาณสัก20 กว่าวินาทีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเหลือแค่สัก10 วินาทีหรือน้อยกว่านั้นพอเร็วขึ้นเนี่ยคนไข้สามารถจะ concentrate ได้ดีขึ้นโอกาสพลาดเคลื่อนของจุดกลางเนี่ยมันจะน้อยลงไปโอกาสที่คนไข้จะมีการมองเห็นของภาพที่ไม่คมเนี่ยก็จะมีน้อยลงความเรียบในการตัดสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น visual recovery การกลับมาของการมองเห็นก็จะเร็วกว่าเนื่องจากว่าผิวของกระจกตาเรียบเร็วกว่าที่นี่เป็นที่แรกของสถานบริการเอกชนที่เอาเข้ามาในการที่จะพิจารณาอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะในทางการแพทย์มีความสำคัญอยู่2 อย่างเองครับ1คือ safety ความปลอดภัยของเครื่องมือนั้นอีกอันหนึ่งก็คือ efficacy ก็คือความได้ผลของการรักษาเป็นอะไรที่เรามองหาอยู่ตลอดเวลาคือเราไม่ถึงกับมีความสามารถที่จะพัฒนาเครื่องมือพวกนี้ขึ้นมาเองได้แต่ว่าเราก็สามารถจะติดตามดู development ใหม่ๆเทคโนโลยีไหนซึ่งมันเรียกว่า promising หรือว่าเข้าท่าอะไรเงี้ยนะครับสามารถจะทำให้เราใกล้ฝันของเรามากขึ้นเรื่อยๆได้ในฐานะของแพทย์ที่ทำทางด้านผ่าตัดทุกครั้งที่เรามีอะไรที่ใหม่เราคิดว่าเราจะมาใช้อย่างน้อยความปลอดภัยต้องไม่ลดลงแล้วก็ความได้ผลก็จะต้องดีขึ้นด้วยในแง่การผ่าตัดเนี่ยเทคโนโลยีเป็นอะไรที่สำคัญมากแต่ว่าการรักษาสายตาเนี่ยมันไม่ใช่การผ่าตัดซะทั้งหมดเรามีองค์ประกอบอื่นอีกหลายอย่างมันจะต้องมีคำว่าประสบการณ์มาเกี่ยวด้วยทีมที่เราใช้ในการดูแลคนไข้เนี่ยก็จะสำคัญเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนไข้เนี่ยอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยการรักษาต้องได้ผลดีด้วยแต่ว่าการที่เราจะเทคคนไข้จากจุดหนึ่งจากที่เขาเคยใส่แว่นอยู่เนี่ยมันมีปัญหาในทาง quality of life ไปจนถึงที่เราเรียกว่า visual freedom เนี่ยมันเป็น journey มันเป็นการเดินทางอันหนึ่งนั้นในระหว่างนั้นเนี่ยเราอยากจะให้คนไข้มีความสุขในทุกสเต็ปไม่ใช่แค่ว่ามาถึงปุ๊บรักษาแล้วก็ออกมาแล้วคนไข้ค่อยมาแฮปปี้ทีหลังเราดูแลมากกว่านั้นมันมีแพทย์ full time อยู่4 คนแล้วก็มีอาจารย์มีแพทย์จากที่อื่นที่เราเชิญมารวมแล้วเนี่ยเราน่าจะมีกันสัก10 กว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากเลยเนี่ยนะก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า counselor เป็นกลุ่มที่เราให้ความรู้ทางด้าน LASIK และการผ่าตัดสายตาผิดปกติได้ละเอียดมากจะมีประสบการณ์สูงมากในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้เราจะมี counselor 1 คนต่อคนไข้1 คนเหมือนกันอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือกลุ่มเราเรียกว่าทัศนมาตรหรือ refractionist ผู้ที่วัดสายตาให้เราเพราะว่าการรักษาของเราทั้งหมดเนี่ยมันจะมีพื้นฐานจากการวัดของเขาถ้าการวัดเนี่ยมันแม่นเราก็จะแม่นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะคัดเลือกบุคลากรที่มีคุณภาพทางด้านนี้แล้วก็เทรนด้วยระบบของ TRSC เองซึ่งเราก็พัฒนากันมา20 กว่าปีแล้วการผ่าตัดหรือว่าการรักษาของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการรักษา quality of life แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ถึงจุดนั้นเนี่ยก็คือการผ่าตัดตาคนไข้ตั้งแต่เข้ามาจนถึงการผ่าตัดเนี่ยมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเราก็จะต้องทำทุกขั้นตอนให้ดีมันเป็นการเดินทางอันหนึ่งตั้งแต่คนไข้มีปัญหากับการใส่แว่นนะครับหรือ contact lens มาจนกระทั่งถึงการผ่าตัดแล้วสามารถจะเห็นด้วยตาเปล่าได้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาใช้ความพยายามของแต่ละฝ่ายเพราะฉะนั้นเราพยายามทำให้ process ต่างๆเนี่ยมัน painless ที่สุดราบรื่นที่สุดเราเรียกอันนี้ว่าเป็น journey to visual freedom เพื่อที่จะให้อันนี้เกิดขึ้นมาทุกทีมก็ต้องทำงานให้ดีJourney to Visual Freedom สู่อิสระแห่งการมองเห็นที่ TRSC นะครับไม่ได้เป็นเรื่องใหม่จริงๆมาตั้งแต่ปี 1997 TRSC ก่อตั้งเป็นศูนย์รักษาสายตาผิดปกติแห่งแรกในประเทศไทยก็นำเข้าเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้บริการแบบ Patient Oriented First Class Service ตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยก็มีระบบการนัดหมายล่วงหน้าเป็นที่แรกๆเลยในประเทศไทยทำให้คนไข้ไม่จำเป็นต้องรอให้การบริการแบบมีระบบเป็นขั้นเป็นตอนทำให้ผลการรักษามีมาตรฐานคุณวนิดา ชันซื่อนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็คุณแม่ผมเคยสายตาสั้นมาก่อนคุณแม่ได้รักษา PRK ตอนอยู่ที่อเมริกาประมาณ30 ปีที่แล้วท่านจบมาเป็นพยาบาลแล้วก็ประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้เยอะเนี่ยอยากจะสร้างสถานพยาบาลที่มีบรรยากาศไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเหมือนโรงแรม5 ดาวเพราะในสมัยนั้นเนี่ยคุณพ่อผมนายแพทย์เอกเทศ ชันซื่อเนี่ยศึกษาทางด้านรักษาสายตาผิดปกติพอดีท่านก็ผสมผสานรวมเทคโนโลยีกับการบริการแบบโรงแรม5 ดาวเป็น TRSC
เราไปหาหมอเนี่ยเราเจอหมอแป๊บเดียวนะครับคุณหมอสรุปให้เราฟังบางทีเราก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างโดยเฉพาะเป็นเรื่องดวงตาเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจไม่ง่ายเลยแต่ว่าสำคัญมากหากเรากลับบ้านไปตอนกลางคืนเนี่ยแล้วเรามีปัญหาใครจะเป็นคนดูแลเราจะปรึกษาใครได้บ้างโปรแกรมที่ปรึกษาคนไข้ของเราเนี่ยก็ตอบโจทย์ตรงนี้แหละครับที่ปรึกษาคนไข้ส่วนตัวจะมีหน้าที่ประสานและสื่อสารระหว่างคุณหมอและคนไข้จะคอยสรุปผลการรักษาให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกันหากคนไข้มีปัญหาก็ไม่ต้องเล่าอาการใหม่ตั้งแต่ต้นโดยเฉพาะหากมีปัญหาตอนกลางคืนที่ปรึกษาคนไข้ส่วนตัวที่ TRC เนี่ยสามารถปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับในระหว่าง Journey to Visual Freedom หากคนไข้มีความไม่สบายใจที่ TRC เราไม่อยากให้คนไข้เก็บความไม่สบายใจนี้ไว้จนกลายเป็น complaint เรามีทีมบริหารความพึงพอใจคนไข้พิเศษซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการแพทย์ผู้อำนวยการฝ่ายบริการและทีมงานคุณภาพซึ่งเข้าใจคนไข้เป็นอย่างดีนะครับเราจะร่วมวางแผนกับคนไข้นะครับเพื่อให้ได้ผลการรักษาออกมาที่ดีที่สุดที่ TRC เนี่ยเรามี philosophy ว่า patient happiness is our happiness ความสุขคนไข้คือความสุขของเราเราอยากให้คนไข้สบายใจรู้สึกคุ้มค่าในมูลค่าที่จ่ายด้วยโปรแกรม TRC Family Satisfaction Program เป็นโปรแกรมที่เราดูแลคนไข้เหมือนเป็น Family ให้มีสุขภาพตาที่ดีเยี่ยมไปตลอดยินดีต้อนรับทุกท่านในการร่วม Journey to Visual Freedom สู่อิสระแห่งการมองเห็นกับ TRC ครับ